คืนวันที่14กุมภาพันธ์คืนแห่งความรักขณะที่คู่รักทั่วกรุงเทพกำลังฉลองวันวาเลนไทน์ด้วยดอกกุหลาบและช็อกโกแลตห้อง407ของหอพักหญิงแห่งหนึ่งย่านรังสิตกลับเงียบสนิทเงียบเกินไปแสงไฟในห้องดับมืดผ้าม่านถูกปิดสนิทและประตูถูกล็อกจากด้านในไม่มีใครรู้ว่าภายในห้องนั้นร่างของพิมพ์นักศึกษาสาววัย21ปีกำลังนอนอยู่บนเตียงในสภาพที่ไม่มีวันตื่นขึ้นมาอีกแล้วประตูล็อกหน้าต่างล็อกไม่มีร่องรอยการงัดแงะไม่มีร่องรอยการบุกรุกแล้วฆาตกรหนีออกไปได้อย่างไรนี่คือคดีที่ตำรวจเรียกมันว่าคดีห้องปิดตายหนึ่งในคดีที่ซับซ้อนและน่าสะพรึงที่สุดเท่าที่เคยมีมาไขคดีมืดจะพาคุณดำดิ่งเข้าสู่ความมืดของคดีนี้หอพักแห่งนี้ตั้งอยู่ในซอยเล็กๆย่านรังสิตไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งเป็นอาคาร5ชั้นทาสีขาวที่ดูซีดลงตามกาลเวลาชั้นล่างเป็นล็อบบี้มีเคาน์เตอร์รปภ.นั่งเฝ้าตลอด24ชั่วโมงชั้น2ถึง5เป็นห้องพักรวมทั้งหมด60ห้องพักได้ห้องละ1คนกฎของหอพักค่อนข้างเข้มงวดห้ามผู้ชายขึ้นเหนือชั้น1หลัง20นอต้องลงทะเบียนผู้มาเยือนทุกครั้งมีกล้องวงจรปิดที่ล็อบบี้บันไดและทางเดินทุกชั้นฟังดูเหมือนสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดแห่งหนึ่งแต่ความจริงมันไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่ทุกคนคิดพิมลดาศิริวัฒน์หรือพิมพ์อายุ21ปีนักศึกษาชั้นปีที่3คณะนิเทศศาสตร์เป็นคนจังหวัดเชียงรายย้ายมาเรียนในกรุงเทพตั้งแต่ปี1พิมพ์เป็นเด็กเรียนดีเกรดเฉลี่ยสะสม 3.67 ได้ทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเป็นที่รักของเพื่อนๆและอาจารย์ใบหน้าสวยยิ้มสดใสมีผู้ติดตามใน Instagram กว่า 15,000 คนส่วนใหญ่เป็นภาพถ่ายธรรมชาติท่องเที่ยวและชีวิตในมหาวิทยาลัยทุกคนที่รู้จักพิมพ์จะบอกเหมือนกันว่าเธอเป็นคนร่าเริงมองโลกในแง่ดีไม่เคยมีเรื่องกับใครแต่ในช่วง2 สัปดาห์ก่อนเกิดเหตุพิมพ์เปลี่ยนไปเธอเงียบลงไม่ค่อยพูดคุยกับเพื่อนร่วมหอปิดม่านห้องตลอดทั้งวันไม่ไปเรียนหลายวันเพื่อนสนิทของเธอชื่อแพรสังเกตเห็นว่าพิมพ์มีรอยช้ำที่ข้อมือแต่พิมพ์ปัดไปว่าล้มเองพิมพ์เปลี่ยนไปมากแพรให้การกับตำรวจในภายหลังเหมือนเธอกลัวอะไรบางอย่างแต่ไม่ยอมบอกว่ากลัวอะไรสิ่งที่น่าสนใจคือพิมพ์เพิ่งเลิกกับแฟนไปเมื่อ3 สัปดาห์ก่อนแฟนเก่าของเธอชื่อธนกรหรือก่อนนักศึกษาปี4คณะวิศวกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเดียวกันคบกันมา2 ปีก่อนจะเลิกกันอย่างกระทันหันและไม่มีใครรู้สาเหตุที่แท้จริงคืนวันวาเลนไทน์หอพักค่อนข้างเงียบนักศึกษาส่วนใหญ่ออกไปเที่ยวข้างนอกเหลือคนอยู่ในหอไม่ถึงครึ่งกล้องวงจรปิดบันทึกภาพชั้น4ในคืนนั้นทุกอย่างดูปกติทางเดินว่างเปล่าแสงไฟฟลูออเรสเซนต์สีขาวส่องสว่างเป็นระยะจะมีนักศึกษาเดินผ่านไปห้องน้ำรวมไปซื้อน้ำจากตู้หยอดเหรียญแล้วก็กลับห้องไม่มีอะไรผิดปกติแต่สิ่งที่กล้องวงจรปิดจับภาพได้มีรายละเอียดหนึ่งที่ตำรวจจะกลับมาดูซ้ำแล้วซ้ำเล่าในภายหลังเวลา 19.47 น.พิมพ์เดินกลับเข้าห้อง407คนเดียวถือถุงพลาสติกจากร้านสะดวกซื้อเธอเปิดประตูเข้าห้องแล้วปิดประตูนั่นคือภาพสุดท้ายที่กล้องจับภาพพิมพ์ได้ขณะที่เธอยังมีชีวิตอยู่หลังจากนั้นตลอดทั้งคืนไม่มีใครเข้าออกห้อง407อีกเลยไม่มีใครเลยอย่างน้อยก็จากสิ่งที่กล้องบันทึกไว้เช้าวันรุ่งขึ้นเวลาประมาณ 10.3 นาฮาแพรเพื่อนสนิทของพิมพ์ที่พักอยู่ห้อง409ในชั้นเดียวกันมาเคาะประตูชวนพิมพ์ไปกินข้าวเที่ยงเคาะครั้งแรกไม่มีคนตอบเคาะครั้งที่2เงียบเคาะครั้งที่3พร้อมเรียกชื่อดังๆยังคงเงียบแพรคิดว่าพิมพ์อาจจะออกไปข้างนอกแล้วจึงส่งไลน์ไปข้อความถูกส่งแต่ไม่ถูกอ่านโทรไปไม่มีคนรับแพรรู้สึกไม่สบายใจเพราะปกติพิมพ์จะตอบไลน์ภายในไม่กี่นาทีและในช่วงหลังๆพิมพ์แทบไม่ออกจากห้องเลย
เธอจึงลงไปที่เคาน์เตอร์รปภ.ชั้นล่างถามว่าพิมพ์ออกไปไหมรปภ.ตรวจสอบกล่องแล้วตอบว่าไม่เห็นนะครับไม่เห็นเดินออกมาตั้งแต่เมื่อวานความกังวลเริ่มก่อตัวขึ้นแพรกลับขึ้นไปชั้น4พร้อมกับรปภ.อีกคนทั้งสองยืนหน้าห้อง407เคาะประตูอีกครั้งเรียกชื่ออีกครั้งไม่มีเสียงตอบราภาลองหมุนลูกบิดประตูล็อกเขาใช้กุญแจสำรองของหอพักเสียบเข้าไปแต่ปลดล็อกไม่ได้เพราะกลอนด้านในถูกล็อกไว้ต้องเรียกช่างมาครับรอพาพูดเสียงเรียบแต่สีหน้าเริ่มกังวล15นาทีต่อมาช่างซ่อมของหอพักมาถึงเขาใช้เครื่องมือถอดบานพับประตูกระบวนการทั้งหมดใช้เวลาไม่ถึง10นาทีเมื่อประตูถูกเปิดออกอากาศเย็นเฉียบจากแอร์ที่เปิดอยู่ตลอดทั้งคืนพัดออกมาม่านปิดสนิทห้องมืดสลัวแพรเป็นคนแรกที่เห็นพิมพ์นอนอยู่บนเตียงห่มผ้าห่มสีชมพูจนถึงอกศีรษะหนุนหมอนดวงตาปิดใบหน้าซีดเผือดราวกับกำลังนอนหลับพิมพ์มาพิมพ์แพรเรียกพร้อมเขย่าตัวเพื่อนร่างของพิมพ์เย็นเฉียบแข็งทื่อแพรกรีดร้องตำรวจมาถึงภายใน20นาทีหลังได้รับแจ้งนำโดยพตอ.สมชายวีรพงษ์ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงพร้อมทีมนิติเวชจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์สิ่งแรกที่ตำรวจสังเกตเห็นเมื่อเข้าไปในห้อง407คือทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างน่าขนลุกเตียงถูกจัดอย่างเรียบผ้าห่มถูกห่มอย่างประณีตราวกับมีคนจัดวางร่างของพิมพ์อย่างตั้งใจไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีของกระจัดกระจายไม่มีรอยเลือดไม่มีรอยขีดข่วนบนพื้นหรือผนังโต๊ะเรียนเรียบร้อยมีโน้ตบุ๊กปิดอยู่แก้วน้ำครึ่งแก้ววางอยู่ข้างเตียงโทรศัพท์มือถือวางอยู่บนโต๊ะแบตหมดสิ่งที่ทำให้คดีนี้กลายเป็นปริศนาที่ซับซ้อนคือจุดเข้าออกห้องประตูล็อกจากด้านในด้วยกลอนต้องถอดบานพับจึงจะเปิดได้กลอนเป็นแบบหมุนไม่สามารถล็อกจากภายนอกได้ด้วยวิธีปกติใดๆหน้าต่างห้อง407อยู่ชั้น4หน้าต่างบานเลื่อนมีตัวล็อกสลิงล็อกอยู่ด้านนอกเป็นผนังเรียบไม่มีระเบียงไม่มีท่อน้ำไม่มีอะไรให้เกาะปีนความสูงจากพื้นถึงชั้น4ประมาณ12เมตรช่องแอร์ขนาดเล็กเกินกว่าคนจะลอดได้กว้างแค่20เซนติเมตรช่องระบายอากาศในห้องน้ำเล็กกว่าช่องแอร์อีกพอตอสมชายยืนกลางห้องมองไปรอบๆอย่างช้าๆห้องนี้เหมือนกล่องที่ถูกปิดผนึกจากด้านในเขาพูดกับทีมสืบสวนถ้ามีคนฆ่าเธอคนนั้นหนีออกไปทางไหนหรือเธอทำเองกับตัวเองผลชันสูตรพลิกศพเบื้องต้นออกมาภายใน24ชั่วโมงแพทย์นิติเวชโภสนพวิทยาเลิศอมรกุลระบุว่าพิมลดาเสียชีวิตจากภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันอันเป็นผลจากสารพิษในกลุ่มเบนโซไดอะซีปีนยานอนหลับขนาดสูงมากร่วมกับแอลกอฮอล์เวลาเสียชีวิตโดยประมาณระหว่าง22โนถึง0โน0โนของคืนวันที่14กุมภาพันธ์ฟังแค่นี้ตำรวจอาจสรุปว่าเป็นการฆ่าตัวตายกินยานอนหลับเกินขนาดแต่ผลชันสูตรละเอียดมีรายละเอียดที่ทำลายทฤษฎีนี้ลงทั้งหมด 1. รอยช้ำที่ข้อมือทั้งสองข้างเป็นรอยกดทับจากวัสดุแข็งลักษณะเหมือนถูกจับมัดหรือตรึงเกิดขึ้นก่อนเสียชีวิตประมาณ2 ถึง 3 ชั่วโมง 2. ในกระเพาะอาหารพบสารเบนโซไดอะซีปีนปริมาณสูงมากแต่ไม่พบเศษเม็ดยาหมายความว่ายาถูกละลายในของเหลวก่อนดื่มพิมพ์อาจไม่รู้ตัวว่ากำลังดื่มยาพิษ 3. แก้วน้ำข้างเตียงที่เหลือน้ำครึ่งแก้วเมื่อตรวจสอบพบว่าเป็นสุราผสมน้ำผลไม้และมีสารเบนโซไดอะซีปีนละลายอยู่ 4. และนี่คือรายละเอียดที่น่าสะพรึงที่สุดมีรอยเข็มฉีดยาขนาดเล็กมากที่ต้นคอด้านขวาเหมือนมีคนฉีดสารบางอย่างเข้าสู่ร่างกายของเธอแพทย์นิติเวชสรุปชัดเจนนี่ไม่ใช่การฆ่าตัวตายนี่คือการฆาตกรรมมีคนวางยาพิมพ์ผ่านเครื่องดื่มจากนั้นฉีดสารบางอย่างเข้าที่คอเพื่อให้แน่ใจว่าเธอจะไม่ตื่นขึ้นมาอีกแล้วจัดวางร่างของเธอบนเตียงอย่างเรียบร้อยราวกับกำลังนอนหลับจากนั้นฆาตกรก็ออกจากห้องและล็อกประตูจากด้านในแต่นั่นเป็นไปได้อย่างไรตำรวจเรียกดูกล้องวงจรปิดทั้งหมดของหอพักในคืนเกิดเหตุ
กล้องตัวที่ 1. ล็อบบี้ชั้น 1. บันทึกทุกคนที่เข้าออกอาคารไม่มีใครที่ไม่ใช่ผู้พักอาศัยเข้ามาในหอพักหลัง 20. กล้องตัวที่ 2. บันไดจับภาพคนขึ้นลงทุกชั้นไม่มีใครขึ้นไปชั้น 4 ในช่วง 19.47 น.เวลาที่พิมพ์เข้าห้องถึง 10.3 น.ของวันรุ่งขึ้นเวลาที่แพรมาเคาะประตูยกเว้นนักศึกษาที่พักอยู่ชั้น 4 จำนวน 4 คนซึ่งเข้าออกห้องตัวเองตามปกติไม่มีใครเข้าใกล้ห้อง 407 กล้องตัวที่ 3. ทางเดินชั้น 4 กล้องตัวนี้ติดตั้งอยู่ปลายทางเดินจับภาพได้ประมาณ 70% ของทางเดินแต่ห้อง 407 อยู่ในจุดอับของกล้องประตูห้อง 407 ถูกบดบังจากมุมกล้องด้วยเสาคอนกรีตขนาดใหญ่กล้องจับภาพได้แค่ส่วนหนึ่งของทางเดินก่อนถึงห้อง 407 แต่ไม่เห็นหน้าประตูห้องโดยตรงตำรวจตรวจสอบวิดีโอทุกวินาทีของคืนนั้นและพบสิ่งที่น่าแปลกใจไม่มีใครเดินเข้ามาในทางเดินส่วนที่ถูกบันทึกไว้เลยยกเว้นเวลา 23.14 น.มีเงาเคลื่อนไหวที่ขอบจอปรากฏเพียง 2 วินาทีแล้วหายไปเงาดำๆที่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นคนสัตว์หรือแค่แสงเงาจากหลอดไฟที่กระพริบตำรวจพยายามปรับความคมชัดของภาพเพิ่มความสว่างซูมเข้าไปได้แค่เงาดำไม่มีรูปร่างชัดเจนมันเหมือนผีนายตำรวจคนหนึ่งพูดติดตลกแต่ไม่มีใครหัวเราะจุดนี้ตำรวจมีข้อเท็จจริงที่ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงข้อเท็จจริงที่ 1. พิมพ์ถูกฆาตกรรมหลักฐานทางนิติเวชชี้ชัดข้อเท็จจริงที่ 2. ประตูห้องล็อกจากด้านในต้องมีคนอยู่ในห้องเพื่อล็อกข้อเท็จจริงที่ 3. หน้าต่างและทุกช่องทางออกล็อกจากด้านในไม่มีร่องรอยการงัดแงะข้อเท็จจริงที่ 4. กล้องวงจรปิดไม่พบใครเข้าหรือออกจากห้อง 407 ตลอดทั้งคืนถ้าไม่มีใครเข้าห้องแล้วใครฆ่าพิมพ์ถ้ามีคนฆ่าพิมพ์แล้วคนนั้นหนีออกไปทางไหนถ้าคนนั้นยังอยู่ในห้องและทำไมถึงไม่พบใครอยู่ในห้องเมื่อเปิดประตูพตอ.สมชายตั้งทฤษฎีเบื้องต้นไว้ 3 ข้อทฤษฎีที่ 1. พิมพ์ฆ่าตัวตายแต่จัดฉากให้ดูเหมือนฆาตกรรมแต่รอยเข็มที่คอหักล้างทฤษฎีนี้เพราะมุมของรอยเข็มเป็นมุมที่เจ้าตัวไม่สามารถทำเองได้ทฤษฎีที่ 2. ฆาตกรยังซ่อนอยู่ในห้องตำรวจตรวจค้นทุกตารางนิ้วใต้เตียงตู้เสื้อผ้าห้องน้ำไม่มีใครห้องขนาด 20 ตารางเมตรไม่มีที่ซ่อนทฤษฎีที่ 3. ฆาตกรมีวิธีล็อกประตูจากภายนอกแต่กลอนเป็นแบบหมุนที่ต้องใช้มือหมุนจากด้านในผู้เชี่ยวชาญด้านล็อกยืนยันว่าไม่สามารถทำได้จากภายนอกโดยไม่ทิ้งร่องรอยทุกทฤษฎีมีจุดบกพร่องทุกคำตอบนำไปสู่คำถามใหม่คดีห้องปิดตายกำลังกลายเป็นฝันร้ายของตำรวจและนี่ยังเป็นแค่จุดเริ่มต้นเพราะเมื่อตำรวจเริ่มขุดลึกเข้าไปในชีวิตของพี่หมอสิ่งที่พวกเขาค้นพบจะทำให้คดีนี้ซับซ้อนขึ้นเป็นทวีคูณและบุคคลที่อยู่เบื้องหลังการฆาตกรรมอาจเป็นคนที่ไม่มีใครคาดคิดหลังจากผลชันสูตรยืนยันว่าเป็นการฆาตกรรมทีมสืบสวนเริ่มไล่ตรวจสอบหลักฐานทุกชิ้นที่พบในห้อง 407 และหลักฐานชิ้นสำคัญที่สุดคือโทรศัพท์มือถือของพิมพ์เมื่อชาร์จแบตแล้วเปิดขึ้นมาตำรวจต้องใช้เวลากว่า 6 ชั่วโมงในการถอดรหัสเข้าสู่เครื่องด้วยความช่วยเหลือจากหน่วยปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสิ่งที่พบในโทรศัพท์เปลี่ยนทิศทางของคดีทั้งหมดข้อความไลน์ของพิมพ์ในช่วง 2 สัปดาห์สุดท้ายเต็มไปด้วยความกลัวข้อความถึงแพรเมื่อ 5 วันก่อนเสียชีวิตแพรถ้าวันหนึ่งพิมพ์หายไปอย่าเชื่อสิ่งที่คนอื่นบอกนะแพรตอบพิมพ์พูดอะไรของพิมพ์เป็นอะไรไปพิมพ์ไม่ตอบมีข้อความหนึ่งที่ถูกพิมพ์ไว้แต่ไม่ได้ส่งข้อความแบบร่างที่ยังค้างอยู่ในช่องแชทช่วยด้วยพิมพ์กล้าแค่นั้นไม่มีต่อเหมือนมีอะไรมาขัดจังหวะแต่สิ่งที่ทำให้ตำรวจตะลึงมากที่สุดไม่ใช่ข้อความที่พิมพ์ออกไปแต่เป็นข้อความที่พิมพ์ได้รับในช่วง10 วันก่อนเสียชีวิตพิมพ์ได้รับข้อความจากบัญชีไลน์ที่ใช้ชื่อว่าผู้สังเกตการณ์
ไม่มีรูปโปรไฟล์ไม่มีข้อมูลใดๆข้อความแรก10วันก่อนเสียชีวิตพิมพ์รู้ไหมว่าคืนนี้พิมพ์นอนกี่โมงพิมพ์ไม่ตอบข้อความที่8วันก่อนชุดสีฟ้าที่ใส่วันนี้สวยมากถ่ายจากมุมไหนก็สวยพิมพ์บล็อกบัญชีนี้ทันทีแต่2 วันต่อมามีบัญชีใหม่ส่งข้อความมาชื่อเงาในความมืดบล็อกก็ไม่ช่วยอะไรนะพิมพ์ฉันเห็นพิมพ์ตลอดพิมพ์แค่ไม่เห็นฉันข้อความถัดมาส่งรูปภาพเป็นรูปพิมพ์เดินอยู่ในหอพักถ่ายจากมุมสูงเหมือนถ่ายจากบันไดหรือชั้นบนในรูปพิมพ์กำลังเดินกลับห้องคนเดียวยามค่ำคืนข้อความประกอบรูปเขียนว่าสวยเหมือนตุ๊กตาที่กำลังจะแตกพิมพ์ไม่ได้แจ้งตำรวจไม่ได้บอกเพื่อนไม่ได้บอกใครเธอแค่ปิดม่านล็อกประตูแล้วหยุดออกจากห้องข้อความสุดท้ายจากเงาในความมืดส่งมาในวันที่13กุมภาพันธ์1 วันก่อนพิมพ์ตายพรุ่งนี้วันวาเลนไทน์พิมพ์จะได้ของขวัญจากฉันเป็นของขวัญที่จะอยู่กับพิมพ์ไปตลอดตำรวจพยายามตามรอยบัญชีหลายทั้งสองแต่ทั้งคู่ลงทะเบียนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แบบเติมเงินที่ซื้อจากร้านสะดวกซื้อไม่มีการลงทะเบียนชื่อไม่สามารถตามตัวได้สิ่งเดียวที่ตำรวจได้จากข้อความเหล่านี้คือข้อสรุปอันน่าขนลุกฆาตกรสะกดรอยตามพิมพ์มาอย่างน้อย10 วันเขารู้ว่าพิมพ์นอนกี่โมงรู้ว่าพิมพ์ใส่ชุดอะไรรู้เส้นทางเดินของเธอและเขาอยู่ใกล้มาพอที่จะถ่ายรูปเธอได้โดยที่เธอไม่รู้ตัวตำรวจเริ่มต้นจากคนที่ใกล้ชิดพิมพ์มากที่สุดธนกรก่อนแฟนเก่าก่อนอายุ23 ปีนักศึกษาปี 4 คณะวิศวกรรมศาสตร์รูปร่างสูงผิวคล้ำใบหน้าคมเข้มเป็นประธานชมรมหุ่นยนต์ของมหาวิทยาลัยครอบครัวฐานะดีพ่อเป็นผู้พิพากษาแม่เป็นอาจารย์แพทย์ภาพภายนอกโครนดูเหมือนเด็กหนุ่มสมบูรณ์แบบแต่เมื่อตำรวจสอบถามเพื่อนๆของพิมพ์และก็รอภาพที่ปรากฏกลับเป็นอีกเรื่องหนึ่งทั้งหมดกรเป็นคนห่วงมากน้อยเพื่อนร่วมกลุ่มของพิมพ์ให้การเขาตรวจโทรศัพท์พิมพ์ทุกวันถ้าพิมพ์ไม่ตอบไลน์ภายใน10 นาทีเขาจะโทรมาไม่หยุดถ้าพิมพ์ไปทำงานกลุ่มกับผู้ชายเขาจะมานั่งรอหน้าห้องจนเสร็จมีครั้งหนึ่งที่พิมพ์โดนก่อนจับแขนแรงมากจนมีรอยช้ำเพื่อนอีกคนชื่อนุ่นเล่าพิมพ์ร้องไห้มาเล่าให้ฟังแต่บอกว่าไม่ต้องไปแจ้งเดี๋ยวก่อนก็ดีขึ้นการเลิกกันเกิดขึ้นเมื่อ3 สัปดาห์ก่อนเกิดเหตุเมื่อพิมพ์พบว่าก่อนแอบติดตามตำแหน่งในโทรศัพท์ของเธอพิมพ์โกรธมากตัดสินใจเลิกทันทีแต่ก่อนไม่ยอมรับการเลิกในสัปดาห์แรกหลังเลิกกันก่อนส่งข้อความหาพิมพ์วันละหลาย10 ข้อความจากอ้อนวอนขอคืนดีไปจนถึงข่มขู่ถ้าพิมพ์ไม่กลับมาพิมพ์จะเสียใจไม่มีใครรักพิมพ์เท่าก่อนพิมพ์เป็นของก่อนคนเดียวข้อความสุดท้ายที่ก่อนส่งให้พิมพ์ส่งเมื่อ5 วันก่อนเกิดเหตุพิมพ์จะรู้สึกยังไงถ้าวันหนึ่งตื่นมาแล้วก่อนไม่อยู่บนโลกนี้แล้วหลังจากนั้นก่อนหยุดส่งข้อความเงียบไปเลยความเงียบกระทันหันที่ตำรวจมองว่าน่ากลัวกว่าการข่มขู่เมื่อถูกเรียกสอบสวนก่อนมาถึงสถานีพร้อมทนายความที่พ่อของเขาจัดหาให้เป็นทนายชื่อดังที่มีชื่อเสียงด้านคดีอาญาก่อนให้การด้วยท่าทีสุภาพเรียบร้อยน้ำเสียงสงบราวกับเตรียมตัวมาอย่างดีผมเสียใจมากที่พิมพ์จากไปก่อนพูดผมยังรักเธอแต่ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อาลีบายของกรคืนวันที่14 กุมภาพันธ์ก่อนอยู่กับเพื่อน3คนที่คอนโดของเพื่อนย่านลาดพร้าวห่างจากหอพักของพิมพ์กว่า25 กิโลเมตรทั้ง4คนดื่มเหล้าเล่นเกมและนอนค้างที่คอนโดจนเช้าเพื่อนทั้ง3ยืนยันตรงกันทุกรายละเอียดก่อนมาถึงคอนโดเวลา18 นไม่ได้ออกไปไหนทั้งคืนกล้องวงจรปิดของคอนโดยืนยันว่าก่อนเดินเข้าอาคารเวลา 17.52 นและไม่ได้ออกจากอาคารจนถึงเช้าวันรุ่งขึ้นเวลา 09:30 นอาลีบายแน่นหนาสมบูรณ์แบบเกินไปในสายตาของพต.สมชายคนบริสุทธิ์ไม่จำเป็นต้องมีอาลีบายที่เพอร์เฟกต์ขนาดนี้เขาบอกทีมสืบสวนเวลาสถานที่พยานกล้องวงจรปิด
ครบทุกอย่างเหมือนจัดฉากแต่จะว่าเป็นการจัดฉากก็ไม่มีหลักฐานกล้องวงจรปิดไม่โกหกตำรวจตรวจสอบโทรศัพท์ของกรตำแหน่ง GPS ยืนยันว่าโทรศัพท์ของกรอยู่ที่คอนโดย่านลาดพร้าวตลอดทั้งคืนแต่ตำรวจสังเกตรายละเอียดหนึ่งโทรศัพท์ของกรถูกปิดเครื่องระหว่างเวลา 21.3 นถึง 23.45 นช่วงเวลาประมาณ2 ชั่วโมง 15 นาที แบตหมดครับก่อนอธิบายลืมเอาสายชาร์จไปเพื่อนให้ยืมตอนดึกๆเพื่อนของกรยืนยันเรื่องนี้แต่ช่วงเวลาที่โทรศัพท์ดับตรงกับช่วงเวลาที่แพทย์นิติเวชประเมินว่าพิมพ์เสียชีวิต22 นาถึง0 นาถึงความบังเอิญหรือการวางแผนขณะที่ตำรวจกำลังจดจ่อกับกรมีข้อมูลใหม่ผุดขึ้นมาจากการตรวจสอบโทรศัพท์ของพิมพ์ในช่วง3 สัปดาห์ก่อนเสียชีวิตช่วงเดียวกับที่เลิกกับกรพิมพ์มีการติดต่อกับคนคนหนึ่งบ่อยผิดปกติอาจารย์ณัฐวุฒิปรีชาสกุลอายุ35 ปีอาจารย์พิเศษคณะนิเทศศาสตร์หนุ่มหล่อสุภาพเป็นที่ชื่นชอบของนักศึกษาหญิงหลายคนเขาเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาโปรเจกต์จบของพิมพ์ข้อความไลน์ระหว่างพิมพ์กับอาจารย์นัทในช่วง3 สัปดาห์สุดท้ายมีมากกว่า400ข้อความช่วงแรกเป็นเรื่องงานแต่ค่อยๆเปลี่ยนไปอาจารย์ว่างไหมคะอยากปรึกษาเรื่องโปรเจกต์พิมพ์ว่างสิมาที่ห้องทำงานได้เลยหรือจะเจอข้างนอกก็ได้นะอาจารย์นัทขอบคุณค่ะอาจารย์ใจดีมากไม่เหมือนใครพิมพ์ไม่ต้องเกรงใจพิมพ์จะมาหากี่ครั้งก็ได้ประตูห้องอาจารย์เปิดต้อนรับเสมออาจารย์นัทข้อความค่อยๆกลายเป็นส่วนตัวมากขึ้นถามสารทุกข์สุขดิบห่วงใยแชร์เรื่องส่วนตัวมีอีโมจิหัวใจปรากฏเป็นระยะจนถึงข้อความเมื่อ4 วันก่อนเสียชีวิตพิมพ์ระวังตัวนะถ้ามีอะไรโทรหาอาจารย์ได้ทุกเวลาอาจารย์จะปกป้องพิมพ์เองอาจารย์นัทปกป้องจากอะไรและข้อความสุดท้ายระหว่างพิมพ์กับอาจารย์นัทส่งในวันที่14 กุมภาพันธ์เวลา 18.3 ก่อนพิมพ์จะกลับห้องเพียง1 ชั่วโมงเศษเจอกันคืนนี้นะพิมพ์อาจารย์นัทพิมพ์ตอบค่ะเจอกันคืนนี้คืนที่พิมพ์ตายตำรวจเรียกอาจารย์นัทมาสอบสวนทันทีอาจารย์นัทมาคนเดียวไม่มีทนายสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงสแล็กท่าทีสุภาพสงบรอยยิ้มอ่อนโยนราวกับไม่มีอะไรให้ต้องกังวลผมเป็นแค่อาจารย์ที่ปรึกษาของพิมพ์เขาอธิบายพิมพ์มีปัญหากับแฟนเก่าเธอเครียดมากผมแค่ให้คำปรึกษาในฐานะอาจารย์แล้วข้อความว่าเจอกันคืนนี้หมายความว่ายังไงครับตำรวจถามผมนัดให้พิมพ์มาคุยเรื่องโปรเจกต์ที่คาเฟ่ใกล้มหาวิทยาลัยแต่พิมพ์ไม่มาครับผมรอจน2 ทุ่มแล้วก็กลับมีใครเห็นคุณที่คาเฟ่ไหมครับพนักงานที่ร้านน่าจะจำได้ผมสั่งกาแฟนั่งรอแล้วก็กลับตำรวจตรวจสอบพนักงานคาเฟ่ยืนยันว่ามีชายคนหนึ่งตรงกับรูปผ่านของอาจารย์นาฏนั่งอยู่ในร้านตั้งแต่ประมาณ 18.45 นถึง 20.1 นแต่หลังจาก 20.1 นอาจารย์นัทบอกว่ากลับคอนโดของตัวเองย่านรังสิตซึ่งอยู่ห่างจากหอพักของพิมพ์เพียง800 เมตรอยู่คนเดียวครับไม่มีใครยืนยันได้ตำรวจขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดของคอนโดของอาจารย์ณัฐาแต่ได้รับคำตอบที่ทำให้ขนลุกกล้องวงจรปิดที่ทางเข้าคอนโดของอาจารย์นัทเสียมาตั้งแต่3 วันก่อนเกิดเหตุผมไม่รู้เรื่องกล้องเสียครับนั่นเป็นเรื่องของนิติบุคคลอาจารย์นัทตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบตำรวจสังเกตว่าตลอดการสอบสวนอาจารย์นัทไม่แสดงอารมณ์เศร้าเสียใจเลยแม้แต่น้อยสำหรับนักศึกษาที่เขาอ้างว่าห่วงใยเขาพูดถึงการตายของพิมพ์ด้วยน้ำเสียงเดียวกับการรายงานสภาพอากาศผมเสียใจครับแต่ชีวิตต้องดำเนินต่อไปพตอ.สมชายจดบันทึกไว้ในสมุด2คำไม่มีอารมณ์ขณะที่ทีมสอบสวนไล่ตรวจสอบผู้ต้องสงสัยทีมพิสูจน์หลักฐานกำลังถอดข้อมูลจากโน้ตบุ๊กของพิมพ์สิ่งที่พบในโน้ตบุ๊กคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ทำให้ภาพทั้งหมดเริ่มชัดขึ้นพิมพ์มีโฟลเดอร์ที่ซ่อนอยู่ในเครื่อง
ตั้งชื่อว่าอย่าเปิดภายในโฟลเดอร์มีไฟล์ 3. ประเภทที่ 1. ภาพถ่ายจำนวน 47 ภาพเป็นภาพที่ถ่ายจากกล้องโทรศัพท์แต่ไม่ได้อยู่ในอัลบั้มรูปปกติถูกย้ายมาซ่อนไว้ในโน้ตบุ๊กเป็นภาพเอกสารใบเสร็จและจดหมายหลายฉบับที่เกี่ยวข้องกับอาจารย์นัทเอกสารเหล่านั้นเผยให้เห็นว่าอาจารย์นัทเคยถูกร้องเรียนพฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศนักศึกษาหญิงมาแล้ว2 ครั้งจากมหาวิทยาลัยเดิมที่เคยสอนเรื่องถูกปิดเงียบทั้ง2 ครั้งอาจารย์นัทลาออกเองแล้วย้ายมาสอนที่มหาวิทยาลัยปัจจุบันประเภทที่ 2. บันทึกเสียงไฟล์เสียงจำนวน 3 ไฟล์ความยาวรวมประมาณ 22 นาทีเป็นเสียงบทสนทนาระหว่างพิมพ์กับอาจารย์นัทที่พิมพ์แอบอัดไว้ในไฟล์เสียงไฟล์ที่ 3 ซึ่งอัดเมื่อ 6 วันก่อนเสียชีวิตมีเนื้อหาที่ทำให้ตำรวจทุกคนในห้องต้องหยุดนิ่งเสียงอาจารย์นัทพิมพ์อย่าทำเรื่องโง่ๆนะถ้าเรื่องนี้หลุดออกไปไม่ใช่แค่อาจารย์ที่จบพิมพ์ก็จบด้วยเกรดโปรเจกต์ทุกอย่างอาจารย์ทำให้หายหมดได้เลยเสียงพิมพ์แต่สิ่งที่อาจารย์ทำกับคนอื่นมันไม่ถูกต้องเสียงอาจารย์นัทเปลี่ยนไปเย็นชาพิมพ์รู้อะไรมากเกินไปและคนที่รู้อะไรมากเกินไปก็ต้องระวังตัวให้ดีประเภทที่ 3. ไฟล์เอกสารร่างอีเมลที่พิมพ์เตรียมจะส่งไปที่สำนักงานอธิการบดีเป็นจดหมายร้องเรียนพฤติกรรมของอาจารย์นัทพร้อมหลักฐานทั้งหมดอีเมลนี้ไม่เคยถูกส่งพิมพ์ตายก่อนคดีตอนนี้มีผู้ต้องสงสัย2 คนก่อนแฟนเก่าผู้หึงหวงกับอาจารย์นัทผู้มีมูลเหตุจูงใจปิดปากแต่ยังตอบคำถามสำคัญที่สุดไม่ได้ฆาตกรเข้าและออกจากห้องได้อย่างไรในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 4 วันหลังเกิดเหตุตำรวจส่งทีมกลับไปที่หอพักอีกครั้งเพื่อตรวจสอบทุกซอกทุกมุมของอาคารและในครั้งนี้พวกเขาพบสิ่งที่พลาดไปในการตรวจครั้งแรกบนดาดฟ้าชั้น 5 ของหอพักมีประตูทางออกฉุกเฉินที่นำไปสู่บันไดหนีไฟด้านหลังอาคารบันไดนี้เก่าแทบไม่มีคนใช้ไม่มีกล้องวงจรปิดและบันไดหนีไฟนี้มีช่องเปิดที่แต่ละชั้นช่องเปิดชั้น 4 อยู่ห่างจากห้อง 407 เพียง 3 เมตรอยู่ในจุดอับของกล้องวงจรปิดเช่นกันตำรวจตรวจสอบประตูช่องเปิดชั้น 4 มันไม่ได้ล็อกและบนราวจับของบันไดหนีไฟพบรอยนิ้วมือจำนวนหนึ่งที่สดใหม่กว่ารอยอื่นๆอย่างชัดเจนเมื่อส่งตรวจสอบรอยนิ้วมือตรงกับฐานข้อมูลของตำรวจแต่ไม่ตรงกับกร.และไม่ตรงกับอาจารย์นัทรอยนิ้วมือเป็นของคนที่ 3. คนที่ไม่เคยอยู่ในรายชื่อผู้ต้องสงสัยคนที่ไม่มีใครนึกถึงคนที่อยู่ใกล้ชิดพิมพ์ตลอดเวลาแต่ซ่อนตัวอยู่ในเงาคดีห้องปิดตายกำลังจะเปิดเผยความจริงที่น่าสะพรึงกว่าที่ทุกคนจินตนาการไขคดีมืดจะพาคุณไปพบกับคำตอบรอยนิ้วมือบนราวบันไดหนีไฟชั้น 4 ถูกส่งไปตรวจสอบกับฐานข้อมูลอาชญากรรมแห่งชาติผลออกมาภายใน 48 ชั่วโมงรอยนิ้วมือตรงกับวินัยสุขสวัสดิ์อายุ 28 ปีอดีตช่างซ่อมบำรุงของหอพักแห่งนี้วินเคยทำงานเป็นช่างซ่อมประจำหอพักมาเป็นเวลา 2 ปีก่อนจะถูกเลิกจ้างเมื่อ 4 เดือนก่อนสาเหตุคือนักศึกษาหญิง 2 คนร้องเรียนว่าวินเข้ามาซ่อมของในห้องแล้วมองจ้องมีพฤติกรรมน่าอึดอัดและในครั้งหนึ่งนักศึกษาพบว่าวินอยู่ในห้องของเธอโดยไม่ได้รับอนุญาตทั้งที่ไม่ได้แจ้งซ่อมวินถูกไล่ออกทันทีแต่ไม่ได้ถูกแจ้งความเพราะผู้จัดการหอพักเลือกจัดการภายในไม่อยากให้เป็นข่าวแต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้คือวินไม่เคยคืนกุญแจสำรองทั้งหมดในฐานะช่างซ่อมวินมีสำเนากุญแจมาสเตอร์ของทุกชั้นรวมถึงกุญแจประตูบันไดหนีไฟและกุญแจประตูดาดฟ้าเมื่อถูกไล่ออกวินคืนกุญแจชุดหลักตามระเบียบแต่เก็บสำเนาที่ทำไว้อีกชุดหนึ่งกุญแจชุดนั้นเปิดได้ทุกประตูในหอพักยกเว้นกลอนด้านในห้องพักซึ่งเป็นกลอนแบบหมุนที่ต้องใช้มือหมุนจากด้านในคำถามยังคงอยู่ถ้าวินเข้าห้องได้เขาล็อกกลอนจากด้านในแล้วออกไปได้อย่างไรตำรวจออกหมายจับวินทันทีแต่วินหายตัวไป
ที่อยู่ตามทะเบียนราษฎร์เป็นห้องเช่าราคาถูกในซอยลึกย่านคลองหลวงห่างจากหอพักเพียง2 กิโลเมตรเมื่อตำรวจบุกเข้าไปห้องว่างเปล่าเสื้อผ้าถูกเก็บออกไปบางส่วนแต่ยังมีข้าวของเหลืออยู่ราวกับคนจากไปอย่างรีบเร่งสิ่งที่ตำรวจพบในห้องของวินทำให้ทุกคนขนหัวลุกผนังด้านหนึ่งของห้องถูกปิดทับด้วยรูปภาพรูปของพิมพ์ภาพถ่ายพิมพ์จำนวนมากกว่า200ภาพถ่ายจากมุมต่างๆในหอพักในมหาวิทยาลัยในร้านอาหารในร้านกาแฟขณะเดินข้ามถนนขณะนั่งอ่านหนังสือในสวนทุกภาพถ่ายจากระยะไกลโดยที่พิมพ์ไม่รู้ตัวภาพถูกจัดเรียงตามวันที่ย้อนกลับไปกว่า6 เดือนตั้งแต่วินยังทำงานที่หอพักใต้รูปแต่ละรูปมีข้อความเขียนด้วยลายมือวันนี้พิมพ์ใส่กระโปรงสีขาวสวยมากวันนี้พิมพ์ยิ้มให้ฉันตอนเดินผ่านล็อบบี้เธอรู้แล้วว่าฉันรักเธอวันนี้พิมพ์เดินกับผู้ชายคนนั้นอีกไม่เป็นไรฉันรอได้และที่มุมล่างของผนังมีข้อความตัวใหญ่เขียนด้วยปากกาแดงถ้าฉันมีพิมพ์ไม่ได้ก็ไม่มีใครมีพิมพ์ได้ตำรวจรู้ทันทีว่าวินคือผู้สังเกตการณ์และเงาในความมืดบัญชีลายที่คุกคามพิมพ์ก่อนเธอตายนอกจากรูปถ่ายแล้วตำรวจยังพบของอีกชิ้นหนึ่งในลิ้นชักโต๊ะสำเนากุญแจมาสเตอร์3 ดอกและเครื่องมือขนาดเล็กที่ดูไม่คุ้นตาเป็นอุปกรณ์ทำมือประกอบจากเส้นลวดเหล็กยาวประมาณ40 เซนติเมตรปลายด้านหนึ่งดัดเป็นตะขออีกด้านดัดเป็นห่วงสำหรับจับตำรวจมองอุปกรณ์ชิ้นนี้แล้วยังนึกไม่ออกว่ามันใช้ทำอะไรจนกระทั่งพวกเขาเอามันไปทดสอบที่ห้อง407ตำรวจกลับไปที่ห้อง407พร้อมอุปกรณ์ลวดเหล็กที่พบในห้องของวินพต.สมชายเรียกผู้เชี่ยวชาญด้านล็อกมาร่วมทดสอบกลอนประตูห้อง407เป็นแบบหมุนมีปุ่มกลมขนาดเท่าเหรียญ10 บาทยื่นออกมาจากประตูด้านในเมื่อหมุนปุ่มนี้แกนโลหะจะเลื่อนเข้าไปในเบ้าที่วงกบประตูล็อกประตูวิธีเดียวที่จะหมุนปุ่มนี้ได้คือต้องอยู่ด้านในห้องหรือนั่นคือสิ่งที่ทุกคนคิดผู้เชี่ยวชาญสังเกตว่าใต้ประตูห้อง407มีช่องว่างระหว่างขอบประตูกับพื้นห้องสูงประมาณ 1.5 เซนติเมตรช่องว่างเล็กๆสำหรับระบายอากาศซึ่งเป็นมาตรฐานของประตูห้องในหอพักทั่วไปช่องว่าง 1.5 เซนติเมตรเพียงพอสำหรับสอดเส้นลวดเหล็กเข้าไปผู้เชี่ยวชาญเริ่มทดสอบเขาออกไปยืนด้านนอกปิดประตูจากนั้นสอดเส้นลวดเข้าไปใต้ประตูค่อยๆงอลวดขึ้นตามแนวประตูด้านในให้ปลายตะขอเกี่ยวกับปุ่มกลอนแล้วใช้แรงดึงหมุนครั้งแรกพลาดตะขอหลุดจากปุ่มครั้งที่2เกือบสำเร็จปุ่มหมุนไปเล็กน้อยแล้วหลุดครั้งที่3คลิกกลอนล็อกจากด้านนอกทุกคนในห้องเงียบกริบใช้เวลาแค่ไม่ถึง2 นาทีครับผู้เชี่ยวชาญพูดถ้าฝึกทำบ่อยๆอาจจะเร็วกว่านี้อีกวินเป็นช่างซ่อมเขารู้จักโครงสร้างประตูทุกห้องในหอพักนี้ดีกว่าใครทั้งหมดปริศนาห้องปิดตายถูกไขแล้ววินคาพิมพ์จัดวางร่างบนเตียงออกจากห้องปิดประตูจากนั้นใช้ลวดเหล็กสอดเข้าไปใต้ประตูเพื่อหมุนกลอนล็อกจากภายนอกเขาเดินออกทางช่องบันไดหนีไฟชั้น4ขึ้นไปดาดฟ้าแล้วลงบันไดหนีไฟด้านหลังอาคารซึ่งไม่มีกล้องวงจรปิดออกทางเร้าด้านหลังหอพักที่ต่ำพอจะปีนข้ามได้ทั้งหมดนี้โดยไม่ผ่านกล้องวงจรปิดแม้แต่ตัวเดียวยกเว้นเงาดำที่ปรากฏในกล้องทางเดินชั้น4เวลา 23.1 4 นาเพียง2 วินาทีเงาของวินขณะเดินจากห้อง407ไปยังช่องบันไดหนีไฟปริศนาห้องปิดตายถูกไขแต่พต.สมชายไม่ปิดคดีเพราะยังมีคำถามที่ค้างคาใจคำถามที่ 1. วินเข้าห้องได้อย่างไรในเมื่อพิมพ์ล็อกกลอนจากด้านในตั้งแต่เข้าห้องคำตอบวินใช้กุญแจมาสเตอร์เปิดกลอนลูกบิดภายนอกแต่กลอนด้านในยังล็อกอยู่เขาจึงต้องเข้าไปก่อนพิมพ์กลับห้องตำรวจทดสอบสมมติฐานนี้กล้องวงจรปิดทางเดินชั้น4ไม่จับภาพหน้าห้อง407โดยตรงวินสามารถเข้าทางบันไดหนีไฟเปิดประตูด้วยกุญแจมาสเตอร์แล้วซ่อนตัวรออยู่ในห้องก่อนที่พิมพ์จะกลับมาเวลา
19.47 น.เขาซ่อนอยู่ที่ไหนตำรวจกลับไปตรวจสอบห้อง407อีกครั้งคราวนี้ละเอียดกว่าเดิมตู้เสื้อผ้าในห้อง407เป็นตู้บานเลื่อนขนาดใหญ่กว้าง120เซนติเมตรลึก60เซนติเมตรสูง180เซนติเมตรใหญ่พอให้ผู้ชายร่างปานกลางซ่อนตัวได้ถ้าเลื่อนเสื้อผ้าไปกองรวมกันด้านหนึ่งและที่พื้นตู้ด้านในตำรวจพบรอยขีดข่วนจางๆจากพื้นรองเท้ารอยที่ไม่ตรงกับรองเท้าของพิมพ์วินซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้ารอพิมพ์กลับมาเขาอยู่ในตู้ฟังเสียงพิมพ์เข้าห้องฟังเสียงเธอล็อกกลอนฟังเสียงเธอนั่งลงที่เตียงแล้วเขาก็รอจนพิมพ์ดื่มเครื่องดื่มที่เขาเตรียมไว้คำถามที่2เครื่องดื่มที่มียาพิษมาจากไหนตำรวจตรวจสอบถุงพลาสติกจากร้านสะดวกซื้อที่พิมพ์ถือกลับมามีน้ำผลไม้1กล่องขนมปัง1ถุงและขวดสุราขนาดเล็ก1ขวดแต่แก้วน้ำค้างเตียงที่มียาพิษไม่ได้มาจากร้านสะดวกซื้อแก้วน้ำนั้นเป็นแก้วจากในห้องแก้วน้ำที่วางอยู่ประจำบนโต๊ะข้างเตียงวินเข้าห้องก่อนพิมพ์ผสมยาเบนโซไดอะซีปีนกับสุราผสมน้ำผลไม้ไว้ในแก้วแล้ววางไว้ข้างเตียงแต่ทำไมพิมพ์ถึงดื่มตำรวจสันนิษฐานว่าพิมพ์อาจคิดว่าเป็นเครื่องดื่มที่ตัวเองเตรียมไว้ก่อนออกจากห้องหรือมีคนบอกให้เธอดื่มข้อความลายสุดท้ายจากอาจารย์นัทเจอกันคืนนี้นะพิมพ์ตอบค่ะแต่ทั้งสองไม่ได้เจอกันที่คาเฟ่ถ้าอาจารย์นัทไม่ได้นัดเจอพิมพ์ที่คาเฟ่เขานัดเจอเธอที่ไหนคำถามที่3สารที่ถูกฉีดเข้าที่คอของพิมพ์มาจากไหนเบนโซไดอะซีปีนหาซื้อได้ไม่ยากในตลาดมืดแต่การฉีดสารเข้าเส้นเลือดที่คอต้องมีความรู้ทางการแพทย์วินเป็นช่างซ่อมไม่มีพื้นฐานทางการแพทย์แต่ใครมีแม่เป็นอาจารย์แพทย์ก่อนพอต่อสมชายเริ่มเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นเขาสั่งให้ทีมตรวจสอบความเชื่อมโยงระหว่างผู้ต้องสงสัยทั้ง3ผลที่ได้ทำให้ภาพทั้งหมดประกอบเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบความเชื่อมโยงที่1กอรากับวินตำรวจตรวจสอบบันทึกการโอนเงินของกรพบว่าในช่วง2เดือนก่อนเกิดเหตุกรโอนเงินให้บัญชีธนาคารชื่อนายสมหมายทองดีรวม4ครั้งรวมเป็นเงิน 150,000 บาทนายสมหมายทองดีคือชื่อในบัตรประชาชนปลอมที่วินใช้เปิดบัญชีก่อนจ้างวินมาฆ่าพิมพ์แต่ทั้งสองรู้จักกันได้อย่างไรตำรวจขุดลึกลงไปอีกและพบว่าก่อนเคยจ้างวินซ่อมคอมพิวเตอร์ที่คอนโดของเพื่อนเมื่อ8เดือนก่อนตอนที่วินยังทำงานที่หอพักและรับงานพิเศษข้างนอกก่อนรู้ว่าวินเคยทำงานที่หอพักของพิมพ์รู้ว่าวินรู้โครงสร้างอาคารทุกซอกทุกมุมและที่สำคัญที่สุดก่อนรู้ว่าวินหมกมุ่นกับพิมพ์ก่อนไม่ได้แค่จ้างคนแปลกหน้ามาฆ่าแฟนเก่าเขาเลือกคนที่มีแรงจูงใจของตัวเองคนที่หลงไหลพิมพ์จนคลั่งคนที่จะทำทุกอย่างเพื่ออยู่ใกล้เธอถ้าวินถูกจับแรงจูงใจของวินจะเป็นเรื่องผู้ติดตามคลั่งรักไม่มีอะไรชี้กลับมาที่ก่อนแผนอันสมบูรณ์แบบความเชื่อมโยงที่2ก่อนกับอาจารย์นัทสิ่งนี้ซับซ้อนกว่าตำรวจตรวจสอบประวัติอาจารย์นัทย้อนกลับไปหลายปีและพบข้อมูลที่น่าตกใจอาจารย์นัทเคยเป็นนักศึกษาปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยเดียวกันกับที่พ่อของกรเป็นศิษย์เก่าที่สำคัญกว่านั้นอาจารย์นัทเคยเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ที่ปรึกษาคนเดียวกับพ่อของกรพ่อของกรรู้จักอาจารย์นัทตำรวจสอบสวนเพิ่มเติมแล้วพบว่าเมื่อพิมพ์เริ่มเก็บหลักฐานเรื่องพฤติกรรมล่วงละเมิดของอาจารย์นัทเธอเผลอเล่าให้กรฟังตอนที่ยังคบกันอยู่กรไม่ได้ใช้ข้อมูลนี้ช่วยพิมพ์เขาใช้มันต่อรองกับอาจารย์นัทกรติดต่ออาจารย์นัทบอกว่ารู้เรื่องทั้งหมดขู่ว่าจะแชร์ถ้าอาจารย์นัทไม่ช่วยจัดการกับพิมพ์อาจารย์นัทตกลงไม่ใช่เพราะอยากให้พิมพ์ตายแต่เพราะอยากให้พิมพ์หยุดขุดคุยอดีตของเขาบทบาทของอาจารย์นัทคือรอพิมพ์ให้อยู่ในห้องคืนวันวาเลนไทน์ข้อความเจอกันคืนนี้ไม่ได้หมายถึงเจอกันที่คาเฟ่แต่หมายถึงอาจารย์นัทจะส่งของขวัญไปที่ห้องเครื่องดื่มผสมยาซึ่งวินเป็นคนนำไปวางไว้ในห้องพิมพ์ไว้ใจอาจารย์นัทคิดว่าเขาเป็นคนเดียวที่จะช่วยเธอแต่คนที่เธอไว้ใจกลับเป็นคนที่ส่งเธอไปสู่ความตายวันที่
22 กุมภาพันธ์ 8 วันหลังเกิดเหตุตำรวจติดตามวินจนพบว่าเขาหลบซ่อนอยู่ในบ้านร้างแห่งหนึ่งอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาห่างจากรังสิตไปทางเหนือประมาณ40 กิโลเมตรปฏิบัติการจับกุมเกิดขึ้นตอนตี 4 หน่วยปฏิบัติการพิเศษบุกเข้าไปในบ้านร้างพบวินนอนอยู่บนพื้นข้างๆมีขวดเหล้าเปล่าหลายขวดสภาพสกปรกไม่ได้อาบน้ำหลายวันตาแดงก่ำร่างกายสั่นเทาวินไม่ได้ขัดขืนเขาถูกจับใส่กุญแจมือนำตัวขึ้นรถตลอดทางไปสถานีเขาพูดแค่ประโยคเดียวซ้ำแล้วซ้ำเล่าผมรักพี่หมอผมรักพี่หมอผมรักพี่หมอน้ำตาไหลพรากร่างกายสั่นสายตาว่างเปล่าตำรวจที่นั่งข้างเขาเล่าในภายหลังว่านั่นเป็นภาพที่น่าขนลุกที่สุดที่เคยเห็นไม่ใช่เพราะวินน่ากลัวแต่เพราะเขาเชื่ออย่างจริงจังว่าสิ่งที่ทำคือความรักในห้องสอบสวนวินให้การทุกอย่างเขาพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบราวกับเล่าเรื่องของคนอื่นผมเห็นพิมพ์ครั้งแรกตอนเข้าไปซ่อมแอร์ในห้อง407เมื่อปีก่อนเธอยิ้มให้ผมขอบคุณผมไม่มีใครยิ้มให้ผมแบบนั้นมาก่อนผมรู้ว่าเธอมีแฟนแต่ผมรู้ว่าเธอไม่มีความสุขผมเห็นเธอร้องไห้ในห้องหลายครั้งผมอยากช่วยเธอหลังจากผมถูกไล่ออกผมยังกลับมาที่หอพักทุกคืนผมรู้ทางลับผมรู้ว่ากล้องจับภาพตรงไหนไม่ได้ผมเฝ้าดูพิมพ์จากบันไดหนีไฟดูเธอเดินผ่านทุกวันแล้ววันหนึ่งผู้ชายคนนั้นโทรมาหาผมเขาบอกว่ารู้ว่าผมชอบพิมพ์เขาบอกว่าเขาจะช่วยให้ผมได้อยู่กับพิมพ์ตลอดไปตำรวจถามเขาบอกยังไงวินนิ่งไปครู่หนึ่งเขาบอกว่าถ้าพิมพ์หลับไปเธอจะไม่ทุกข์อีกต่อไปเธอจะสวยตลอดกาลเหมือนตุ๊กตาและผมจะเป็นคนสุดท้ายที่ได้อยู่กับเธอผมเป็นคนจัดท่านอนให้เธอห่มผ้าให้เธอปิดตาให้เธอเหมือนกำลังกล่อมเธอนอนผมนั่งอยู่ข้างเตียงเธอ2 ชั่วโมงก่อนจะออกจากห้องมืดสนิทเงียบสนิทได้ยินแค่เสียงแอร์หึ่งๆตอนนั้นผมรู้สึกว่านี่คือครั้งแรกที่ผมได้อยู่กับพิมพ์จริงๆไม่มีใครมาขัดไม่มีใครมาแย่งเธอไปผมรักพิมพ์เสียงของวินแผ่วลงแล้วเงียบตำรวจทุกคนในห้องรู้สึกเหมือนอุณหภูมิลดลงหลายองศาหลังจากวินให้การทุกอย่างตำรวจออกหมายจับอาจารย์ณัฐวุฒิปรีชาสกุลในวันเดียวกันเวลา 14 นะตำรวจไปถึงคอนโดของอาจารย์ณัฐย่านรังสิตเคาะประตู 3 ครั้งประตูเปิดอาจารย์นัทยืนอยู่ในชุดเสื้อยืดกับกางเกงวอร์มสภาพต่างจากตอนมาให้การที่สถานีอย่างสิ้นเชิงใบหน้าสูบตาแดงราวกับไม่ได้นอนหลายวันผมรู้ว่าพวกคุณจะมาเขาพูดเสียงแผ่วตำรวจแจ้งข้อหารวมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนอาจารย์นัทไม่ขัดขืนยื่นข้อมือให้ใส่กุญแจมือแต่ก่อนออกจากห้องเขาหันกลับมามองคอนโดของตัวเองเป็นครั้งสุดท้ายสายตาว่างเปล่าราวกับรู้ว่านี่คือครั้งสุดท้ายที่จะเห็นอิสรภาพในห้องสอบสวนอาจารย์นัทเปลี่ยนไปจากครั้งแรกที่มาให้การราวกับเป็นคนละคนหน้ากากของอาจารย์ผู้สุภาพอ่อนโยนหลุดออกหมดแล้วเหลือแต่ชายคนหนึ่งที่กำลังพยายามช่วยตัวเองให้พ้นจากความผิดผมไม่ได้อยากให้พิมพ์ตายเขาพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าผมแค่อยากให้เธอหยุดผมบอกรอว่าแค่ขู่ให้เธอกลัวให้เธอลบหลักฐานไม่ได้บอกให้ฆ่าแล้วข้อความที่บอกว่าเจอกันคืนนี้หมายความว่ายังไงครับตำรวจถามอาจารย์นัดเงียบไปนานก่อนบอกผมว่าแค่ให้ส่งข้อความนัดพิมพ์ให้อยู่ในห้องคืนวาเลนไทน์บอกว่าจะส่งคนไปเอาโน้ตบุ๊กกับหลักฐานทั้งหมดแค่นั้นผมไม่รู้ว่าก่อนวางแผนจะเขาหยุดพูดมือสั่นผมสาบานว่าไม่รู้ว่าจะมีคนตายตำรวจวางหลักฐานตรงหน้าบันทึกการโทรศัพท์ระหว่างอาจารย์นัดกับก่อนในคืนวันที่ 14 กุมภาพันธ์เวลา 20.1 5 นาทีหลังอาจารย์นัดออกจากคาเฟ่เขาโทรหาก่อนใช้เวลาคุย4 นาที 32 วินาทีเวลา 23.5 ก่อนโทรกลับมาหาอาจารย์นัดใช้เวลาคุย1 นาที 18 วินาทีสิ่งที่น่าสังเกตคือสายโทรเวลา
23.5 น.ก่อนใช้โทรศัพท์ของเพื่อนโทรไม่ใช่เครื่องของตัวเองเพราะเครื่องของก่อนแบตหมดในช่วงนั้นช่วงเดียวกับที่โทรศัพท์ของก่อนถูกปิดเครื่องเพื่อนของก่อนยืนยันว่าก่อนยืมโทรศัพท์ไปโทรตอนดึกบอกว่าโทรหาแม่แต่หมายเลขที่โทรออกคือหมายเลขของอาจารย์นัทเขาโทรมาบอกผมว่าเสร็จแล้วอาจารย์นัทพูดเสียงสั่นคุณไม่ได้ถามว่าเสร็จอะไรหรอครับตำรวจถามอาจารย์นัทก้มหน้าน้ำตาเริ่มไหลผมกลัวเกินกว่าจะถามผมรู้แต่ผมไม่อยากรู้พอต่อสมชายมองอาจารย์นัทอย่างเย็นชาคุณเป็นอาจารย์ที่นักศึกษาไว้ใจพิมพ์มาหาคุณเพราะเธอคิดว่าคุณจะช่วยเธอแต่คุณกลับส่งเธอเข้าไปในกับดักของความตายแล้วบอกว่าไม่รู้อาจารย์นัทร้องไห้ร่างสั่นคำพูดขาดเป็นห่วงผมรู้ว่าผมผิดผมแค่กลัวคุณกลัวเรื่องอดีตของตัวเองจะถูกเปิดเผยพอตอสมชายพูดทิ้งท้ายคุณเลือกชีวิตตัวเองเหนือชีวิตของเด็กคนหนึ่งอาจารย์นัทไม่ตอบความเงียบในห้องสอบสวนหนักอึ้งเหมือนหลุมศพการจับกุมกรเกิดขึ้นในวันที่23กุมภาพันธ์9วันหลังเกิดเหตุตำรวจไปถึงบ้านของครอบครัวก่อนในหมู่บ้านจัดสรรหรูย่านนนทบุรีบ้านหลังใหญ่สนามหญ้าเรียบรถเบนซ์จอดอยู่หน้าบ้านพ่อของกรผู้พิพากษาผู้มีชื่อเสียงเปิดประตูรับด้วยสีหน้าที่ไม่มีวันลืมผสมระหว่างความไม่เชื่อความโกรธและความอับอายกรนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นเสื้อเชิ้ตเรียบผมหวีเรียบสงบนิ่งราวกับรู้ว่าวันนี้จะมาถึงเขายื่นข้อมือให้ใส่กุญแจมือโดยไม่พูดอะไรสักคำในห้องสอบสวนก่อนนั่งตรงข้ามกับพตอ.สมชายทนายความนั่งข้างๆตลอด2 ชั่วโมงแรกก่อนปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาผมไม่รู้จักวินผมไม่เคยโอนเงินให้ใครผมอยู่คอนโดเพื่อนทั้งคืนมีกล้องวงจรปิดยืนยันทุกคำตอบเรียบหนักแน่นมั่นใจก่อนถูกฝึกมาอย่างดีลูกชายของผู้พิพากษารู้กฎหมายรู้สิทธิ์ของตัวเองรู้ว่าอะไรพูดได้อะไรพูดไม่ได้แต่พตอ.สมชายไม่ใช่ตำรวจธรรมดาเขาเปิดแฟ้มเอกสารวางลงบนโต๊ะทีละแผ่นที่ 1. บันทึกการโอนเงิน 150,000 บาทไปยังบัญชีสมหมายทองดีกรมมองเอกสารสีหน้าไม่เปลี่ยนผมไม่รู้จักคนชื่อนี้อาจเป็นการโอนเงินผิดแผ่นที่ 2. ภาพจากกล้องวงจรปิดของธนาคารคณากรยืนกดเงินที่ตู้ ATM ในวันเดียวกับที่มีการโอนเงินเข้าบัญชีสมหมายก่อนเงียบไปครู่ผมกดเงินไปใช้จ่ายส่วนตัวไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้แผ่นที่ 3. บันทึกการสนทนาทางโทรศัพท์ระหว่างกรกับอาจารย์นัท47 ครั้งในช่วง2 เดือนก่อนเกิดเหตุก่อนยังไม่หวั่นอาจารย์นัทเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยผมปรึกษาเรื่องเรียน47 ครั้งใน2 เดือนพตอ.สมชายถามเรียบๆผมเป็นคนขยันพตอ.สมชายมองก่อนนิ่งๆแล้ววางแผนสุดท้ายลงแผนที่ 4. ถอดข้อความเสี่ยงเป็นส่วนหนึ่งของคำให้การของวินข้อความที่ถูกขีดเส้นใต้กลบอกผมว่าถ้าพิมพ์หลับไปเธอจะไม่ทุกข์อีกต่อไปเธอจะสวยตลอดกาลเหมือนตุ๊กตาและนายจะเป็นคนสุดท้ายที่ได้อยู่กับเธอทำเลยแล้วเงินจะโอนให้เพิ่มอีก200,000ก่อนอ่านข้อความเป็นครั้งแรกที่สีหน้าของเขาเปลี่ยนไม่ใช่ความกลัวไม่ใช่ความเสียใจแต่เป็นความโกรธไอ้บ้านั้นปากสว่างก่อนพูดเบาๆผ่านฟันที่กัดแน่นทนายความของก่อนรีบจับแขนลูกความกระซิบบอกให้หยุดพูดแต่สายเกินไปแล้วประโยคนั้นไอ้บ้านั่นปากสว่างคือการยอมรับโดยปริยายว่าก่อนรู้จักวินและรู้ว่าวินทำอะไรพตอ.สมชายพยักหน้าช้าๆผมรออยู่ครับเมื่อไหร่ที่คุณพร้อมจะพูดความจริงก่อนนิ่งไปนานเกือบ5 นาทีแล้วเขาก็พังทลายไม่ใช่การร้องไห้แบบอาจารย์นัทไม่ใช่ความคลั่งแบบวินก่อนพังทลายอย่างเงียบๆน้ำตาไหลลงมาบนแก้มแต่ใบหน้านิ่งสนิทสายตาจ้องมองจุดว่างเปล่าบนโต๊ะพิมพ์เป็นของผมเขาเริ่มพูดเสียงทุ้มต่ำผมรักเธอมากกว่าใครในโลกผมทำทุกอย่างเพื่อเธอดูแลเธอปกป้องเธอ
แต่เธอจะทิ้งผมเพราะอะไรเพราะแอปติดตามตำแหน่งผมติดตั้งเพราะห่วงผมแค่อยากรู้ว่าเธอปลอดภัยแล้วเธอก็หันไปหาอาจารย์นัทเชื่อผู้ชายคนนั้นมากกว่าผมผู้ชายที่ล่วงละเมิดนักศึกษาแต่พิมพ์เลือกเชื่อเขาแทนที่จะเชื่อผมให้โอกาสพิมพ์แล้วผมบอกแล้วว่ากลับมาแต่เธอไม่ยอมถ้าพิมพ์ไม่เป็นของผมเขาหยุดหายใจลึกก็ไม่ต้องเป็นของใครพอตอสมชายนิ่งฟังไม่แสดงอารมณ์ใดๆคุณรู้ไหมว่าพิมพ์รู้สึกยังไงในคืนนั้นตำรวจถามเงียบๆก่อนไม่ตอบเธอกลัวก่อนเธอกลัวมาทั้ง2 สัปดาห์เธอปิดม่านล็อกประตูไม่กล้าออกจากห้องเธอพิมพ์ข้อความขอความช่วยเหลือแต่ไม่กล้าส่งเธอรู้สึกว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัยและคนที่ทำให้เธอรู้สึกแบบนั้นคือคนที่บอกว่ารักเธอก่อนก้มหน้าไม่พูดอะไรอีกความเงียบยาวนานทนายความขอยุติการสอบสวนคดีนี้เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลอาญาสื่อมวลชนทั่วประเทศจับตามองคดีนี้พาดหัวข่าวเรียกมันว่าคดีห้องปิดตายคดีฆาตกรรมวันวาเลนไทน์และสามเหลี่ยมมรณะครอบครัวของพิมพ์เดินทางมาจากเชียงรายทุกนัดพ่อของพิมพ์นั่งแถวหน้าสุดสวมเสื้อเชิ้ตขาวใบหน้าแข็งทื่อไม่ร้องไห้ไม่แสดงอารมณ์แต่มือที่วางบนตักสั่นตลอดเวลาแม่ของพิมพ์นั่งข้างๆกอดรูปพิมพ์ไว้แนบอกรูปถ่ายวันรับปริญญาที่ไม่มีวันเกิดขึ้นจำเลยที่ 1. ธนกรก่อนอัยการแถลงว่าก่อนเป็นผู้วางแผนหลักของการฆาตกรรมเป็นผู้จ้างวางเป็นผู้จัดหายาเบนโซไดอะซีปีดและเข็มฉีดยาเป็นผู้บงการให้วินลงมือและเป็นผู้ใช้ข้อมูลเรื่องพฤติกรรมล่วงละเมิดของอาจารย์นัทบีบบังคับให้อาจารย์นัทร่วมมือหลักฐานบันทึกการโอนเงินบันทึกการสนทนาทางโทรศัพท์คำให้การของวินคำให้การของอาจารย์นัทและคำสารภาพของกรเองก่อนให้การปฏิเสธข้อหาในชั้นศาลถอนคำสารภาพที่ให้ไว้ในชั้นสอบสวนอ้างว่าถูกบังคับแต่หลักฐานแวดล้อมมีน้ำหนักมากเกินกว่าจะปฏิเสธได้ศาลพิพากษาประหารชีวิตเมื่อผู้พิพากษาอ่านคำพิพากษาก่อนยืนนิ่งใบหน้าไร้อารมณ์พ่อของก่อนผู้พิพากษาที่เคยนั่งบนบัลลังก์ตัดสินชะตากรรมของคนอื่นมาทั้งชีวิตวันนี้ต้องนั่งฟังบัลลังก์ตัดสินชะตากรรมของลูกชายตัวเองเขาก้มหน้ามือปิดหน้าไหล่สั่นไม่มีใครเห็นหน้าเขาในวันนั้นจำเลยที่ 2. วินัยวินให้การรับสารภาพตลอดกระบวนการเขาเล่าทุกอย่างละเอียดวิธีเข้าหอพักทางบันไดหนีไฟวิธีซ่อนตัวในตู้เสื้อผ้าวิธีรอจนพิมพ์หลับวิธีฉีดสารเข้าที่คอวิธีจัดวางร่างวิธีล็อกประตูด้วยลวดเหล็กเขาเล่าทุกอย่างด้วยน้ำเสียงราบเรียบปราศจากความรู้สึกผิดจิตแพทย์ที่ศาลแต่งตั้งวินิจฉัยว่าวินมีอาการอีโรโตมาเนียภาวะหลงผิดว่ามีคนรักตัวเองร่วมกับบุคลิกภาพผิดปกติแบบหมกมุ่นยึดติดเขาเชื่ออย่างแท้จริงว่าพิมพ์รักเขาเชื่อว่ารอยยิ้มที่พิมพ์ให้เมื่อเขามาซ่อมแอร์คือสัญญาณแห่งความรักเขาไม่รู้สึกผิดเพราะในโลกของเขาสิ่งที่ทำคือการช่วยให้คนรักหลุดพ้นจากความทุกข์ศาลพิพากษาประหารชีวิตเช่นกันเมื่อได้ยินคำพิพากษาวินพยักหน้าช้าๆไม่เป็นไรครับเขาพูดผมจะได้ไปอยู่กับพิมพ์ทั้งห้องพิจารณาคดีเงียบสนิทจำเลยที่ 3. อาจารย์ณัฐวุฒิอาจารย์นัทให้การว่าไม่มีเจตนาฆ่าอ้างว่าถูกกรข่มขู่และไม่รู้ว่าแผนจะนำไปสู่การฆาตกรรมทนายความของเขาต่อสู้อย่างหนักพยายามลดข้อหาเป็นผู้สนับสนุนไม่ใช่ผู้ร่วมกระทำแต่อัยการนำเสนอหลักฐานที่ทำลายข้อต่อสู้ทั้งหมด 1. อาจารย์ณัฐรู้ล่วงหน้าว่าก่อนวางแผนจะจัดการกับพิมพ์เขาเลือกที่จะไม่แจ้งตำรวจไม่เตือนพิมพ์ไม่ทำอะไรเลย 2. เขาส่งข้อความล่อพิมพ์ให้อยู่ในห้องตามที่ก่อนสั่งทั้งที่รู้ว่ามีคนจะเข้าไปในห้อง 3. หลังจากรู้ว่าพิมพ์ตายเขาไม่ได้แจ้งตำรวจไม่ได้สารภาพแต่ไปให้การเท็จว่านัดเจอพิมพ์ที่คาเฟ่ 4. แรงจูงใจของเขาชัดเจนคือปิดปากพิมพ์ไม่ให้เปิดโปงพฤติกรรมล่วงละเมิดในอดีตศาลพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตศาลระบุว่าแม้อาจารย์นัทไม่ได้ลงมือฆ่าด้วยตัวเองแต่การกระทำของเขาเป็นส่วนสำคัญ
ที่ทำให้แผนฆาตกรรมสำเร็จหากปราศจากการล่อลวงของอาจารย์นัทวินอาจไม่สามารถเข้าถึงพิมพ์ในคืนนั้นได้และที่สำคัญที่สุดอาจารย์นัทเป็นบุคคลที่พิมพ์ไว้วางใจเป็นอาจารย์ที่มีหน้าที่ปกป้องสิทธิ์การทรยศหักหลังความไว้วางใจนั้นคือบาปที่กฎหมายไม่อาจมองข้ามเมื่อผู้พิพากษาอ่านคำพิพากษาจบอาจารย์นัทร้องไห้โฮร่างทรุดลงบนเก้าอี้ผมเสียใจจริงๆเขาพูดผ่านเสียงสะอื้นแม่ของพิมพ์ยืนขึ้นมองตรงไปที่อาจารย์นัทลูกสาวฉันเชื่อใจคุณเธอพูดเสียงสั่นแต่หนักแน่นเธอคิดว่าคุณเป็นคนเดียวที่จะช่วยเธอได้แต่คุณกลับเป็นคนที่ผลักเธอลงเหวไม่มีคำว่าเสียใจไหนของคุณที่จะพาลูกสาวฉันกลับมาได้เธอนั่งลงกอดรูปพิมพ์แน่นขึ้นคดีห้องปิดตายจบลงด้วยคำพิพากษาแต่บางสิ่งไม่มีวันจบหอพักแห่งนั้นถูกปิดกิจการ 3. เดือนหลังคดีไม่มีนักศึกษาคนไหนยอมอยู่ต่อห้อง407ถูกปิดตายล็อกประตูติดเทปตำรวจแล้วถูกลืมแต่คนที่เคยอยู่ชั้น4เล่าว่าในคืนเงียบๆบางครั้งยังได้ยินเสียงเหมือนมีคนเคาะประตูจากด้านในห้อง407เคาะ3 ครั้งแล้วเงียบเคาะ3 ครั้งแล้วเงียบเหมือนมีคนอยากออกมาแต่ออกไม่ได้แพรเพื่อนสนิทของพิมพ์สำเร็จการศึกษาในปีถัดมาเธอเปลี่ยนสาขาจากนิเทศศาสตร์ไปเรียนนิติศาสตร์เธอบอกว่าอยากเป็นทนายความเพื่อช่วยคนที่ไม่มีเสียงพิมพ์ไม่มีคนช่วยแพรให้สัมภาษณ์เธอพยายามขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีใครฟังฉันอยู่ห้องถัดไปแท้ๆแต่ฉันก็ไม่ได้ช่วยฉันจะไม่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกครอบครัวของพิมพ์กลับเชียงรายบ้านของพวกเขาเงียบลงตลอดกาลห้องของพิมพ์ยังคงเหมือนเดิมทุกประการเตียงถูกจัดไว้เรียบร้อยผ้าห่มสีชมพูหมอนใบเดิมกรอบรูปวันรับปริญญาที่ไม่มีวันเกิดขึ้นถูกแม่ของพิมพ์สั่งทำขึ้นมาเป็นภาพตัดต่อพิมพ์ในชุดคลุยยิ้มสดใสทุกเช้าแม่ของพิมพ์จะเปิดประตูห้องพูดว่าอรุณสวัสดิ์จ้ะลูกแล้วปิดประตูพิมลดาสิริวัฒน์ตายเมื่ออายุ21 ปีเธอตายเพราะรอยยิ้มที่เธอมอบให้คนผิดเธอตายเพราะความไว้ใจที่เธอมอบให้คนที่ไม่สมควรเธอตายเพราะความรักที่ไม่ใช่ความรักในห้อง407ที่ปิดตายจากทั้งโลกพิมพ์นอนอยู่คนเดียวเหมือนตุ๊กตาที่ถูกจัดวางอย่างประณีตเธอสวยเหมือนที่ฆาตกรพูดแต่เธอไม่ใช่ตุ๊กตาเธอเป็นคนที่มีชีวิตมีฝันมีอนาคตที่ถูกพรากไปในห้องปิดตายในคืนวันวาเลนไทน์คดีห้องปิดตายเตือนเราว่าความรักที่แท้จริงไม่ใช่การครอบครองความไว้วางใจไม่ได้หมายความว่าปลอดภัยและประตูที่ล็อกไม่ได้ปกป้องเราจากทุกสิ่งถ้าคุณหรือคนที่คุณรู้จักกำลังถูกคุกคามถูกติดตามถูกข่มขู่อย่าเก็บไว้คนเดียวบอกคนที่ไว้ใจได้แจ้งตำรวจขอความช่วยเหลืออย่าให้ความกลัวกลายเป็นกรงขังไขคดีมืดขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมจนจบถ้าคดีนี้ทำให้คุณรู้สึกอะไรบางอย่างกดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นได้รู้จักคดีนี้ด้วยกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคดีหน้าที่จะมืดยิ่งกว่านี้เพราะในโลกนี้ยังมีคดีอีกมากมายที่รอให้เราไขความจริงไขคดีมืดแล้วพบกันคดีหน้าสวัสดีครับ